นไปท่าหลังสวัสดีค่ะวันนี้ยายนางจะมาทำเออคอหมูย่างค่ะยายจะไปซื้อเป็นก้อนมานะคะแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นหนาๆอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าเวลานั้นจะได้ไม่ชิ้นเขาจะได้ไม่บางแล้วก็แห้งนะคะยายก็จะเอามาหมักค่ะคราวนี้จะใช้สูตรที่ว่าทำน้ำตกนะคะทำเนื้อน้ำตกทำลาบทำอะไรอย่างเงี้ยมาหมักยายไปได้สูตรมาจากเพื่อนยาย แกทำให้กินเขาน้องคนนี้ทำให้กินนานแล้ว10 ปีได้แล้วแต่ยายยังจำสูตรเขาได้ค่ะอร่อยมากก็เลยอยากจะมาแชร์ค่ะมาค่ะมาดูกันถ้าที่ภาษาถ้าของอเมริกันของคนอเมริกันเขาจะเรียกว่า pork shoulder นะคะของคนเดนมาร์กเขาจะเรียกนักกับฟิลลี่บ้านเราก็จะเป็นช่วงคอหรือช่วงไหล่นี่แหละค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมีมันติดหน่อยมีเอ็นติดหน่อยอร่อยอย่างเงี้ยกรุบนี่แหละค่ะมาดูยายจะหมักนะคะว่าใช้อะไรมั่งง่ายๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งใครจะเอาไปใช้ทำเอาไปทำน้ำตกก็ได้นะคะเอาไปหั่นทำน้ำตกหลังจากที่เราย่างเสร็จแล้วหรือว่าดาดกระทะก็ได้อย่างนี้นะหรือว่าใครจะไปจิ้มแต่แจ่วก็ได้ค่ะมาดูกันนี่ค่ะเครื่องปรุงก็จะมีใบมะกรูดนะคะ1 ช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะหรือ2-3 ใบหั่นละเอียดนะคะหั่นฝอยน้ำตาลค่ะ1 ช้อนชาพริกป่นค่ะนิดเดียวนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้คนอเดนมาร์กค่ะหรือว่าแบบคนอของบ้านเรานะคะคนอไก่คนอหมูได้หมดค่ะน้ำปลา1 ช้อนชาค่ะน้ำมันหอยยายใส่2 ช้อนนะคะ2 ช้อนชาแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะฝาตาภูเขานี่นะคะ2ค่ะน้ำมันค่ะน้ำมันนี่2 ช้อนชาค่ะและที่ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วก็พอๆกับพริกค่ะอย่าใส่เยอะใส่นิดเดียวค่ะครึ่ง ช้อนชาค่ะครึ่งถึง 1พริกข้าวคั่ว1 ช้อนชานะคะอย่าใส่ลงไปแล้วแล้วเราก็จะมาขยำทุกอย่างค่ะเนื้อที่หมักออกมาแล้วยายหมักค้างคืนนะคะแต่อย่างต่ำ3 ชั่วโมงก็จะได้เนื้อที่นุ่มค่ะค่ะแล้วเราก็จะมาทอดหรือว่าดาดกระทะหรือว่าใครมีเตาย่างยิ่งดีนะคะเพอร์เฟกต์ค่ะยายก็จะไปทอดในกระทะใส่น้ำมันนิดนึงค่ะมาดูกันค่ะยายก็จะใส่เข้าไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะหรือว่าครึ่ง ช้อนโต๊ะก็พอนะคะคือขอให้เขาแค่ไม่ติดกระทะแค่นั้นก็พอใช้ไฟปานกลางค่ะค่อนข้างแรงเพราะว่าเราจะไม่ใช้ไฟแรงจัดเนื้อจะแข็งนะคะเพราะเขาเป็นเนื้อหมูไม่ใช่สเต็กค่ะเอาลงไปก่อนชิ้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้กระทะเขาร้อนกว่านี้แล้วเราค่อยตามอีกชิ้นหนึ่งเพราะเดี๋ยวความร้อนในกระทะเขาจะลดลงค่ะอุณหภูมิกระทะจะลดลงแล้วคราวนี้เราก็จะกลายเป็นต้มเนื้อไปเลยค่ะ
เพราะสังเกตดูกระทะเขายังไม่ร้อนเท่าที่ควรที่ยายต้องการที่จริงยายอยากจะย่างเอาค่ะแต่คราวนี้เตาถ่านยายไม่มีแต่จะย่างในเตาอบก็มี2 ชิ้นก็ยังไงอยู่นี่ค่ะยายว่าไก่กินได้แล้วค่ะแต่กระทะนี้ยายเปิดเขาไว้นะคะประมาณ 2-3 นาทีก่อนที่ยายจะใส่เนื้อเปิดไฟแรงค่ะแล้วก็ลดเขาลงมาแรงสุดแล้วก็ลดลงมาพอเราจะใส่เนื้อแล้ว2 นาทีเราก็จะกลับด้านเขานะคะอันนี้ก็ยังเหลือประมาณ1 นาทีแล้วเราค่อยกลับค่ะนี่ค่ะเนื้อก็เสร็จแล้วยายก็จะเอาเนื้อมาพักนะคะข้างนี้อีก1 นาทีค่ะนี่ค่ะยายก็จะพักเนื้อประมาณ5 นาทีนะคะแล้วยายก็จะมาเริ่มทำน้ำจิ้มค่ะยายก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะยายก็จะมีกระเทียม1 กลีบพริกป่นใส่ลงไปในครกค่ะแล้วก็จะมาตำพริกป่นยายใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะจากนั้นเราก็จะตำพริกป่นกับกระเทียมค่ะตำจนเขาแบบกระเทียมละเอียดนะคะยายก็จะมาปรุงรสค่ะใส่น้ำปลานะคะพอท่วมพริกนะคะก็ประมาณ2 ช้อนอีกหน่อยนึงค่ะ3พอให้ท่วมพริกนะคะจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำมะนาวค่ะก็จะประมาณอยู่ที่1-2 ช้อนนะคะใกล้ๆกับน้ำปลาค่ะเพราะว่าจะไกลกันไม่ได้เดี๋ยวจะเค็มนะคะจะต้องออกเปรี้ยวนำจากนั้นยายก็จะใส่น้ำตาลนะคะน้ำตาลนี่ประมาณ1 ช้อนชาค่ะยายไม่ใส่ผงชูรสนะคะยายใช้รสดีค่ะนี่ค่ะนิดนึงแล้วก็ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วนี่พอๆกับพริกป่นประมาณครึ่งช้อนนะคะใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะแต่คราวนี้ยายเป็นคนที่ชอบกินปลาร้านะคะยายขอปลาร้าหน่อยนึงนี่ค่ะยายใส่น้ำปลาร้าหน่อยสัก2 ช้อนชานะคะให้เขามีรสมีชาติเป็นแจ่วอันนี้ยายก็ไม่รู้ว่าใครใส่หรือเปล่าแต่ยายใส่ยายอยากใส่เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่หอมผักชีนะคะลงไปเดี๋ยวว่าจะใส่อีกหน่อยนี่ค่ะใส่เพิ่มไปอีกชิมดูค่ะพอดีค่ะอร่อยเอาเนื้อมาหั่นนะคะเนื้อเขาก็จะนุ่มมากเลยค่ะเราก็จะหั่นตามที่เราต้องการนะคะว่าเราจะใช้ทำอะไรใช้กินหรือว่าใช้ทำน้ำตกถ้าทำน้ำตกก็สไลด์บางๆนะคะถ้าหั่นกินเฉยๆนี่ก็หนานิดนึงค่ะก็จะหั่นไปอย่างนี้ถ้าจิ้มแจ่วเฉยๆนะคะเนื้อก็ยังจะแดงๆอยู่เห็นไหมคะยังไม่สุกมาก100%อย่างนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้ว
โอ้ยเนื้อนุ่มๆค่ะน้ำจิ้มแจ่วอย่างนี้เลยนุ่มมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ สูตรไม่ยากเดี๋ยวว่าจะมาทำน้ำตกนั่นแหละค่ะอีกชิ้นหนึ่ง